ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อวัคซีนสู้โควิดฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกายวัคซีนสู้โควิดสาบน้ำจืดใหญ่ของจีนเข้าสู่ฤดูตกปลาน้ำแข็งประเดิมอวนแรก6ตันที่ทะเลสาบโปซือเกงในอำเภอโป้หูเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดของจีนเริ่มเข้าสู่ฤดูตกปลาน้ำแข็งครั้งใหญ่ในช่วงฤดูหนาวแล้วคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นภาพกลุ่มชาวประมงกำลังดึงอวนขนาดใหญ่กว่า100เมตรขึ้นมาจากใต้พื้นผิวน้ำแข็งของทะเลสาบพร้อมด้วยปลาน้อยใหญ่หลากหลายชนิดอาทิปลาคาร์ปปลาเกล็ดเงินและปลาเฉาโดยอวนแรกของฤดูหนาวปีนี้สามารถจับปลาได้เกือบ6ตันเราตกปลาในฤดูหนาวเพราะพฤติกรรมของปลาบวกกับปลาจะมีลักษณะอวบอ้วนเป็นพิเศษในช่วงนี้ชาวประมงคนหนึ่งกล่าวทั้งนี้ทะเลสาบโปซือถึงซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นปกครองตนเองปลาอินกัวเหลอกลุ่มชาติพันธุ์มองโกของซินเจียงมีพื้นที่ผิวน้ำมากกว่า 1,600 ตารางกิโลเมตรที่ยังเป็นที่อยู่อาศัยของปลามากถึง32ชนิดไม่กี่ปีที่ผ่านมาหน่วยงานท้องถิ่นเพิ่มการปกป้องทางนิเวศอย่างต่อเนื่องทำให้ระบบนิเวศและทรัพยากรของทะเลสาบโปซือถึงได้รับการคุ้มครองอย่างมีประสิทธิภาพทีมข่าว AEC TV Channel รายงานฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกันวัคซีนสู้โควิดฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อยวัคซีนสู้โควิดฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่างวัคซีนสู้โควิด